สวัสดีตอนเช้าจากโตเกียวนะครับประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโตเกียวบิ๊กไซต์นะครับไปรับบิฟครับแต่ว่าจะขอไปแวะที่ตลาดโทโยสุก่อนเนาะเพราะว่าบิ๊กไซต์จะเปิดตอน10 โมงนะครับนะเพื่อรับบิฟนะแต่ว่าขอไปลองสำรวจตลาดปลาดูว่ามันจะมีอะไรกินนะครับก็วันนี้อากาศก็เย็นสบายๆนะครับประมาณ 6-7 องศาเท่านั้นเองครับแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งโตเกียวเมโทรไปนะครับแล้วก็ไปต่อสายยูริคาโมเมะนะครับนะเดี๋ยวไงถ้าถึงแล้วจะถ่ายบรรยากาศของตลาดปลาแห่งใหม่มันก็ไม่ใหม่แล้วแหละนะครับ7 ปีละนะเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปครับทุกคนแล้วเจอกันครับมาแล้วนะครับวันนี้ตะกี้ไปแวะโทโยสุมาไม่มีอะไรเลยนะครับก็มารอรับบิฟนะครับนะที่โตเกียวบิกุไซโตะนะครับนี่แล้วโอ้ตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับอาคารนะครับมันยิ่งใหญ่มากโอ้ได้ไม่เห็นของจริงแล้วใหญ่มากเลยมีป้ายบอกทางไม่หลงแน่นอนครับเดินมาค่อนข้างไกลนะครับก็แบ่งชัดเจนระหว่างรันเนอร์นะกับผู้ติดตามก็เข้าไปซื้อของได้เลยนะแล้วก็ต้องรอเปิด10 โมงนะตอนนี้9:35อยู่เดี๋ยวเรารอเข้าไปข้างในกันこんにちは